ข
สการในเช้าวันนี้เป็นเหมือนจุดสิ้นสุดของปีที่ผ่านมาและเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินกับพระเจ้าในปีนี้ขอให้ทุกสิ่งที่เราได้ยกถวายต่อพระองค์ในวันนี้ทั้งเสียงเพลงหัวใจและชีวิตของเราทั้งหลายพระองค์ทรงรับไว้และทรงเติมเต็มเราหมายด้วยความหวังความเชื่อและกำลังที่มาจากพระองค์แล้วสถานข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเรามั่นใจว่าพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อจะทรงนำและทรงอวยพรชีวิตของเราทุกคนตลอดไปเราทั้งหลายอธิษฐานด้วยใจโมทนาขอบพระคุณในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า